สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่กำลังรับฟังรับชมเราผ่านรายการคุยกันที่ชานเรือนทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยพบกับเราทั้งคู่ค่ะดิฉันกาญจนีจากโพน้องน้ำค่ะดิฉันจรูนศรีชินสารป้าจิ๋มนะคะค่ะก็มาเจอกับเราสองคนในช่วงเวลาดีๆนะคะป้าจิ๋มก็มีสาระดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะเดี๋ยวป้าจิ๋มจะอยากรู้ว่าเราจะมาทำความรู้จักกับโรคโควิดเนี่ยว่าอาการหลงเหลือหลังติดเชื้อจะเป็นอย่างไรใช่ไหมค่ะแล้วก็ปอขี้ตุ่นก็ต้มน้ำอาบช่วยรักษาแผลเบาหวานแล้วแก้พิษงูว่ามันเป็นข่าวปลอมหรือเปล่าหรือเป็นข่าวจริงใช่ไหมใช่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะน้องนะงั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะข่าวปลอมนะคะอย่าแชร์ปอขี้ตุ่นค่ะต้มน้ำอาบช่วยรักษาแผลเบาหวานค่ะและแก้พิษงูค่ะตามที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนะคะให้ข้อมูลเกี่ยวกับประเด็นสุขภาพค่ะป้าจิ๋มในสื่อสังคมออนไลน์เรื่องปอขี้ตุ่นค่ะป้าจิ๋มต้มน้ำอาบช่วยรักษาแผลเบาหวานและแก้พิษงูค่ะทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะคะได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะป้าจิ๋มกับกรมการแพทย์แผนไทยนะคะและการแพทย์ทางเลือกค่ะกระทรวงสาธารณสุขค่ะป้าจิ๋มพบว่าประเด็นดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จค่ะใช่ค่ะกรณีการแชร์คลิปวิดีโอนะคะแนะนำวิธีการรักษาแผลเบาหวานนะคะป้าจิ๋มและแก้พิษงูค่ะด้วยการอาบน้ำต้มจากสมุนไพรปอขี้ตุ่นนั้นทางกรมการแพทย์แผนไทยนะคะและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้ชี้แจงว่ามีข้อมูลการนำปอขี้ตุ่นมาใช้ในตำรายาพื้นบ้านค่ะป้าจิ๋มบางพื้นที่นะคะในสรรพคุณตามข่าวข้างต้นค่ะอย่างไรก็ตามพืชสมุนไพรดังกล่าวยังไม่มีข้อมูลนะคะป้าจิ๋มเกี่ยวกับประสิทธิผลและความปลอดภัยของการรักษาค่ะป้าจิ๋มรักษาแผลเบาหวานค่ะและแผลงูกัดนะคะป้าจิ๋มและเนื่องจากแผลทั้ง2ชนิดนะคะสามารถนำไปสู่การเสียชีวิตได้ค่ะป้าจิ๋มหากมีการติดเชื้อซ้ำซ้อนใช่ไหมน้องน้ำใช่ค่ะดังนั้นไม่แนะนำให้รักษาแผลดังกล่าวนะคือผู้ป่วยควรไปพบแพทย์เพื่อรักษาที่ถูกต้องแล้วก็สำหรับการแก้กระใสก็คือตามองค์ความรู้ของหมอพื้นบ้านใช่ป่ะใช่ค่ะก็คือจำเป็นจะต้องอยู่ในความดูแลของหมอพื้นบ้านที่ผู้มีประสบการณ์ด้วยสำหรับแผลเบาหวานนะหรือแผลที่พบในผู้ป่วยโรคเบาหวานจะต้องได้รับการรักษาโดยเร็วที่สุดเลยนะน้องน้ำเพราะว่าเป็นแผลที่หากรักษาไม่ถูกต้องใช่ไหมอาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้นะก็คือจากแผลที่ลุกลามจะทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดอีกทั้งคือการที่ถูกงูกัดก็เหมือนกันผู้ที่ถูกงูมีพิษหรืองูที่แบบไม่มีพิษจำกัดใช่ไหมต้องเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วนเนื่องจากอาจก่อให้เกิดอาการต่างๆได้นั่นเองเพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ดังนั้นก็ขอให้ประชาชนนะอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวนะคะแล้วก็ขอความร่วมมือเลยให้ประชาชนควรงดแชร์หรือก็ส่งข้อมูลหรือที่เป็นเท็จไปสื่อทางสังคมออนไลน์นั่นเองเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากที่ไหนจากกรมการแพทย์แผนไทยค่ะและการแพทย์ทางเลือกค่ะสามารถติดตามข้อมูลได้ที่ www นะคะ dtam นะคะ .moph.go.th ค่ะหรือโทร 02-591-7007 ค่ะป้าจิ๋มค่ะแล้วบทสรุปเรื่องนี้ล่ะคะบทสรุปเรื่องนี้ค่ะยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับประสิทธิผลนะคะและความปลอดภัยของการนำปอขี้ตุ่นมารักษาแผลเบาหวานค่ะป้าจิ๋มและแผลงูกัดอีกทั้ง2แผลชนิดนี้นะคะสามารถนำไปสู่การเสียชีวิตได้ค่ะหากมีการติดเชื้อซ้ำซ้อนค่ะป้าจิ๋มผู้ป่วยควรไปพบแพทย์เพื่อรักษาที่ถูกต้องนะคะป้าจิ๋มค่ะก็คือกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกของกระทรวงสาธารณสุขเราสามารถที่ไปติดต่ออย่างที่น้องน้ำใช่โทรเช็คได้เลยว่าเป็นจริงหรือเปล่าใช่ค่ะค่ะนี่คือสาระดีๆที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีค่ะ